วัสดีก่อนค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ น้อง วันนี้ แกะ นาโนจะมาแกะนะคะ Princess Surprise Egg เป็นเจเซอร์ไพรส์เอกของนาโนอ่ะ ซื้อมาจากเซเว่นค่ะนาโนแกะค่ะนาโนแกะเลย เอาแกะดู พ่อฉีกให้น้องก่อน น้องฉีกไม่เป็น แกะตัวไหนก่อน มันมีรอยไหม นี่เอาดึงจุ๊บมาแกะไงต่อลูก นี่จุ๊บก่อนจุ๊บไปนี่ก่อนหมุน หมุน หมุนออกไหมอีเลยอีไม่ออกสุดแรงเลย ออกไหมลูก ฟังเสียงก่อนอ่ะโอ้มีลูกอมด้วยนี่ลูกอมอยู่แล้วก็นี่ได้เลยตัวต่อนั่นลูกอมหัว เอาลูกอมมาใกล้ๆกล้องหน่อยสิคะ ลูกอมแบบไหนเอ่ยได้ลูกอม นี่ เป็นอะไรอ่ะ มันมีให้สะสมหลายแบบ เป็นพวงกุญแจเหรอ ใช่มันมีให้สะสม อ๋อ สลัดหลายอย่างสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์นะ สติกเกอร์เจ้าหญิง ไหนเจ้าหญิงอะไรอ่ะตัวนั้น นี่อะไรนะครับนี่ก็อันนี้ก็ไว้ใส่หมูเนี่ย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เข้าใจไหมแล้วก็ ไหนแกะของเล่นสิ นี่เขาตั้งแบบนี้แล้วก็อันนี้ใส่หมวกแบบนี้เข้าใจไหมนี่แกะนี่ ไหน ก่อน แกะดูแกะของเล่นเหรอ นี่มาแกะนี่ก่อนแกะแกะเดี๋ยวดูว่ามีอะไรนี่ไงอะไรนี่โอเคเจ้าหญิง เป็นแบบนี้ไง เจ้าหญิงค่ะ นี่ อ๋อ เป็นเหมือนตัวเลื่อนใช่ไหม ตัวเลื่อนต่อ เกม เป็นเกม เหมือนให้เล่นแล้วก็อันนี้ออก แล้วก็ให้ประกอบเป็นรูปกินไม่ได้กินไม่ได้ โอเคนี่ปุ่มโอเคเอามือมาครับกัดเลยกัดก่อนนะ กัดไม่ออก กัด เร็วกว่าเดิม ไม่ออกอ่ะ อมไว้อมไว้ กัด อมไว้อมไว้ เดี๋ยวลองชิมนี้ก่อนต้องเกลือ ลูกอมนม สตรอเบอรี่รสสตรอเบอรี่ลูกอม มันมีหลายอย่างมันมีพวงกุญแจด้วยใช่ไหม มีหลายอย่างให้แกะไงวะแกะไงมันลองดูเทลูกอมเนี่ย เทเลยออกไหมเจนี่แล้วก็ปิดนะปิดไข่ไม่เขาไว้ทำอย่างนี้หรอกเขาไม่ได้ไว้กินนะเขย่าเขาให้เล่นไงเข้าใจไหมนี่สติ๊กเกอร์เอาไว้ติดข้างนอกเนี่ยนี่นะนี่กระเด็ดใช้หรือเปล่า ไม่ออก เนี่ยเขาเขย่าพี่อยู่เข้าใจไหมเห็นไหมตั้งตรงนี้ก็ได้ แล้วมันดึงออกยังไงอะ ไม่หรอก มันต้องแงะออกมา เนี่ยแกะนาโนอยู่นี่โอ้ยนี่อะไร แล้วก็ประกอบใหม่ให้เป็นรูป เอานาโนประกอบนี่มั่วแล้ว แล้วก็ประกอบใหม่ให้เป็นรูป ไม่เป็นไร เรางงเลย ยังเก็กยังเด็กเกินไป อันนี้มันสำหรับอายุเท่าไหร่สำหรับเด็ก6 ขวบขึ้นไป 6 ขวบ 6 ขวบต้องรู้เรื่องนะนันดูบอกยังไม่2 ขวบเจอเลย เกะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ เสร็จ ส แล้ว วัสดี ค่ะ สวยๆด้วยค่ะ ส
สวัสดีก็หัวด้วยค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ อ่า บ๊ายบายจุ๊บบายค่ะ บ๊ายบาย